พี่น้องที่อยู่ในเมืองน่าจะเคยชินกับภาพตึกรามบ้านช่องแม่นบ่ครับแล้วถ้าเรามองขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึกพวกนั้นส่วนใหญ่เขาก็ปล่อยทิ้งไว้ว่างๆให้แดดเผาให้ฝุ่นเกาะหรืออย่างดีก็แค่วางแท้งน้ำทิ้งไว้เฉยๆแต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าวันเนี้ยมีคนกลุ่มหนึ่งเขาสามารถเสกดาดฟ้าบนตึกคอนกรีตที่แห้งๆเนี่ยให้กลายเป็นแหล่งรายได้เป็นสวนสวรรค์ที่ปลูกผักออร์แกนิกปลูกของกินได้ปีหนึ่งเกือบ 10,000 กิโลกรัมด้วยครับก่อนอื่นต้องขอบคุณข้อมูลดีๆที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจจากช่องแอนดรูว์มิดิสันด้วยเด้อครับเรื่องเนี้ยเกิดที่เมืองโอ๊กแลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกาครับพี่น้องมีกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Deep Medicine Cycle ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆเราก็คือกลุ่มเยียวยาด้วยธรรมชาติอะไรทำนองนั้นแหละครับเขาจับมือกับนักออกแบบสวนล้ำๆขึ้นไปบนดาดฟ้าตึกแห่งหนึ่งที่มีพื้นที่ประมาณ2 ไร่ครึ่งซึ่งถือว่าเป็นฟาร์มดาดฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในแถบชายฝั่งตะวันตกของเขาเลยครับบนนั้นน่ะมีแปลงผักยาวๆประมาณเกือบ10 เมตรอยู่ถึง180แปลงเล่ามาถึงตรงเนี้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่อาจจะสงสัยแล้วถามว่าเฮ้ยแอดเอาดินไปถมบนปูนแบบนั้นตึกมันจะไม่พังลงมาทับคนข้างล่างเหรอแล้วรดน้ำทุกวันเนี่ยน้ำจะไม่รั่วซึมใส่หัวคนข้างล่างหรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยแอดก็คิดแบบนั้นเหมือนกันด้วยครับแต่พวกเขาเนี่ยมีของใหม่ล้ำๆใช้กันครับเรื่องน้ำหนักดินเนี่ยเขาใช้ดินสูตรพิเศษที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองเป็นการผสมกันครึ่งต่อครึ่งระหว่างหินเนื้อร่วนเนื้อเบากับพวกปุ๋ยหมักอินทรีย์ซึ่งพอมันอมน้ำเต็มที่แล้วเนี่ยดินสูงแค่1 ฟุตหรือประมาณ1 หน้าแข้งซึ่งก่อนจะทำเนี่ยเขามีวิศวกรมาคำนวณโครงสร้างตึกอย่างดีว่ารับไหวชัวร์ไม่ต้องกลัวตึกถล่มนะครับผมส่วนเรื่องน้ำรั่วซึมเนี่ยหายห่วงเลยครับพี่น้องเขาวางระบบเหมือนแซนด์วิชซ้อนกันหลายชั้นมากบนพื้นปูนดาดฟ้าเนี่ยเขาจะปูด้วยแผ่นกันซึมสีดำหนาปึกก่อนจากนั้นก็ตามด้วยแผ่นกันรากไม้ทะลุแผ่นระบายน้ำและทีเด็ดคือมีชั้นใยผ้าพิเศษที่ทำหน้าที่เหมือนไส้ตะเกียงคอยดูดซับน้ำและปุ๋ยไว้ให้รากพืชเนี่ยดึงไปใช้ได้ตลอดเวลาระบบเนี่ยมันกึ่งผสมผสานระหว่างการปลูกพืชบนดินกับการปลูกพืชในน้ำหรือไฮโดรโปนิกนะครับทำให้พืชผักเนี่ยเติบโตไวและแข็งแรงมากเหมือนดาดฟ้าทั้งตึกเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เลยนะครับพี่น้องแล้ววิธีการปลูกของเขาเนี่ยแอดชอบมากเขาเรียกว่าการปลูกแบบสลับฟันปลาหนาแน่นสมมุติเขาปลูกกะหล่ำปีซึ่งกว่าจะโตจนเก็บเกี่ยวได้ต้องใช้เวลา 80-90 วันครับระหว่างที่กะหล่ำปียังเป็นต้นกล้าเล็กๆเนี่ยมีพื้นที่ว่างรอบๆตัวเขาก็จะเอาผักสลัดผักกาดหอมเนี่ยไปปลูกแซมตรงกลางเพราะผักสลัดใช้เวลาแค่30 วันก็เก็บกินได้แล้วครับพอผักสลัดโตเต็มที่เขาก็เก็บเกี่ยวเอาไปกินไปขายปล่อยให้กะหล่ำปลีโตแผ่ใบกว้างออกมาแทนที่พอดีว้าวเรียกว่าใช้พื้นที่คุ้มค่าทุกตารางนิ้วจัดๆไม่มีปล่อยให้ว่างเปล่าเลยด้วยพี่น้องนอกจากผักกินใบแล้วรอบๆทางเดินที่คนเดินผ่านเขาก็ปลูกพืชสมุนไพรปลูกดอกไม้พื้นเมืองด้วยเพื่อล่อพวกแมลงล่อผึ้งล่อนกฮัมมิงเบิร์ดให้เข้ามาผสมเกสรและสร้างธรรมชาติจำลองขึ้นมาบนดาดฟ้าและเศษผักเศษใบไม้ที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวเขาก็ไม่ได้เอาไปทิ้งข้างล่างให้เป็นขยะด้วยครับเขาเอามากองทำเป็นปุ๋ยหมักไว้ที่มุมตึกหมุนเวียนกลับมาเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต่อไปเรียกได้ว่าบนดาดฟ้าเนี่ยไม่มีของเสียเลยแม้พี่น้องครับทำไมเรื่องฟาร์มบนดาดฟ้าแบบเนี้ยมันถึงกลายมาเป็นกระแสที่ทั่วโลกกำลังจับตามองก็เพราะว่าในอนาคตเนี่ยที่ดินในเมืองมันจะแพงหูฉี่เลยเด้อครับจะหาที่ว่างทำสวนทำไร่เนี่ยลืมไปได้เลยเมืองมันเจริญขึ้นตึกก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแต่พื้นที่สีเขียวเนี่ยมันกลับน้อยลงส่งผลให้เกิดภาวะเมืองร้อนระอุแดดส่งลงคอนกรีตแล้วมันก็สะท้อนความร้อนอบอวลไปหมดแต่การเปลี่ยนดาดฟ้าเนี่ยให้กลายเป็นสวนผักแบบเนี้ยมันคือการยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยเด้อครับช่วยอย่างแรกคือลดความร้อนให้ตึกดินและต้นไม้บนดาดฟ้าเนี่ย
ทำหน้าที่เสมือนฉนวนกันความร้อนธรรมชาติทำให้ห้องข้างล่างตึกเนี่ยเย็นลงประหยัดค่าไฟแอร์ได้โคเลยเด้อครับช่วยที่2คือซับน้ำฝนเวลากลางเมืองฝนตกหนักๆน้ำมักจะท่วมระบายไม่ทันเพราะมีแต่พื้นปูนแต่สวนบนดาดฟ้าเนี่ยจะช่วยซับน้ำฝนไว้ก่อนเหมือนเป็นเขื่อนเล็กๆแล้วช่วยชะลอน้ำไม่ให้ไหลลงท่อพร้อมกันจนท่วมถนนนะครับช่วยที่3คือความมั่นคงทางอาหารเขาบอกเลยว่าพื้นที่ในเมืองหลายแห่งเป็นทะเลทรายอาหารคือมีแต่ตึกมีแต่ร้านขายอาหารฟาสต์ฟู้ดแต่หาผักสดๆปลอดสารพิษกินเนี่ยยากมากการมีฟาร์มอยู่บนหัวเราแบบเนี้ยทำให้คนในเมืองเนี่ยมีผักสดๆกินสารอาหารเต็มเปี่ยมกินได้ทันทีในวันที่เก็บเกี่ยวด้วยครับผมทีเนี้ยลองหันกลับมามองที่บ้านเราบ้างตึกแถวในกรุงเทพในเชียงใหม่ในโคราชหรือตามหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยดาดฟ้าตึกแถวบ้านเราส่วนใหญ่ปล่อยล้างแดดจนปูนร้าวน้ำรั่วซึมลงมาฝ้าเพดานพังเสียหายลองคิดดูนะครับถ้าเราเอาไอเดียเนี่ยมาปรับใช้กับตึกแถวหรือแฟลตในเมืองไทยไม่ต้องทำใหญ่ขนาด2 ไร่เหมือนเขาด้วยครับเอาแค่ดาดฟ้าตึกแถวคูหาเดียวหรือดาดฟ้าหอพักเล็กๆปูพื้นพลาสติกกันซึมทำกระบะไม้หรือใช้ถังพลาสติกเก่าใส่ดินปุ๋ยหมักบ้านๆแล้วปลูกพริกปลูกกะเพราปลูกผักบุ้งผักกาดข่าตะไคร้พี่น้องเอ้ยบ้านเราเนี่ยแดดดีตลอดทั้งปีพืชผักโตไวแน่นอนจากดาดฟ้าคอนกรีตตากผ้าธรรมดาจะกลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตลอยฟ้าประจำบ้านทุนค่ากับข้าวไปได้เดือนหนึ่งน่าจะหลายตังค์อยู่ด้วยครับ ในคลิปเขาบอกคำหนึ่งที่แอปชอบมากคือเขาจ่ายเงินให้คนปลูกผักเนี่ยเท่ากับบุคลากรทางการแพทย์เพราะเขากล่าวว่าสุขภาพที่ดีของพวกเขามันเริ่มต้นจากดินที่สมบูรณ์คนปลูกผักสะอาดให้คนกินก็คือคนดูแลสุขภาพไม่ต่างจากหมอพยาบาลเด้อครับผมเพราะฉะนั้นคนไหนที่กำลังมองหาอาชีพใหม่ในเมืองหรืออยากประหยัดรายจ่ายยุคเนี้ยเทรนด์รักสุขภาพมาแรงด้วยครับถ้าพี่น้องทำสวนบนดาดฟ้าปลูกผักสลัดออร์แกนิกสวยๆส่งขายคอนโดข้างๆหรือส่งร้านกาแฟแถวบ้านเนี่ยมันอาจจะเป็นช่องทางการสร้างรายได้ขนาดย่อมได้เลยด้วยครับความจริงแล้วอาหารและสุขภาพเนี่ยไม่ใช่สิ่งไกลตัวและไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินทองร่ำรวยก่อนถึงจะหาของดีๆกินเด้อในยุคที่เงินฝืนหายากข้าวของแพงขึ้นทุกวันแบบเนี้ยการหันกลับมาพึ่งพาตัวเองนำพื้นที่รกร้างรอบตัวไม่ว่าจะเป็นบนดาดฟ้าหลังบ้านหรือระเบียงห้องมาสร้างให้เกิดประโยชน์นั่นแหละครับคือทางรอดของพวกเราคนตัวเล็กๆธรรมดาเด้อฟาร์มดาดฟ้าที่โอ๊กเล่นเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าขนาดฝรั่งในเมืองใหญ่ที่มีแต่ปูนเนี่ยเขายังเปลี่ยนดาดฟ้าร้างให้กลายเป็นครัวเลี้ยงคนได้ทั้งชุมชนแม้แล้วคนไทยเรามีความเป็นเกษตรกรอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วมีหรือจะทำไม่ได้เนาะพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ